เริ่มจากความคันในลำคอซึ่งกลายเป็นการไอกล้ามเนื้อของคุณจะเริ่มปวดคุณจะรู้สึกระคายเคืองและรู้สึกเบื่ออาหารเท่ากับว่าคุณได้เป็นไข้หวัดใหญ่อย่างเป็นทางการแล้วมีเหตุผลที่จะสรุปว่าชุดของอาการอันไม่พึงปรารถนาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนี้เป็นผลจากการติดเชื้อตลอดทั่วร่างกายของคุณแต่นั่นคือสาเหตุที่แท้จริงหรือสิ่งใดกันแน่ที่ทำให้คุณรู้สึกป่วยแล้วหากว่าเป็นร่างกายของตัวคุณเองที่ทำให้เกิดการทำลายล้างเช่นนี้ล่ะแรกสุดคุณจะเริ่มป่วยเมื่อเชื้อโรคเช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่เข้าสู่ระบบของคุณทำให้ติดเชื้อและฆ่าเซลล์ของคุณแต่การบุกรุกที่ไม่พึงปรารถนานี้ยังมีผลข้างเคียงอื่นคือการแจ้งให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายคุณได้รับรู้ถึงสถานการณ์ของคุณทันทีที่ได้รู้เกี่ยวกับการติดเชื้อร่างกายคุณก็จะเริ่มทำการป้องกันเซลล์ที่เรียกว่าแมคโครฟาจจะเปลี่ยนเป็นหน่วยโจมตีแนวแรกที่ค้นหาและทำลายไวรัสตลอดจนเซลล์ที่ติดเชื้อหลังจากนั้นแมคโครฟาจจะปล่อยโมเลกุลโปรตีนที่เรียกว่าไซโตไคน์ซึ่งมีหน้าที่รวบรวมและจัดกลุ่มเซลล์ที่ทำลายไวรัสมากขึ้นจากระบบภูมิคุ้มกันของคุณหากการดำเนินการที่มีการประสานงานครั้งนี้แข็งแกร่งเพียงพอก็จะสามารถจัดการอาการติดเชื้อได้หมดก่อนที่คุณจะสังเกตได้แต่ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงการที่ร่างกายของคุณจัดเตรียมฉากสำหรับการปฏิบัติการจริงในบางกรณีเชื้อไวรัสแพร่มากขึ้นจนเข้าถึงเลือดและอวัยวะที่มีความสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจมีอันตรายนี้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณต้องทำการโจมตีรุนแรงยิ่งขึ้นโดยประสานงานนี้ร่วมกับสมองที่กล่าวมานั้นคือเมื่อมีอาการที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเริ่มจากอุณหภูมิสูงขึ้นเกิดอาการปวดและนอนไม่หลับเหตุใดเราจึงประสบเหตุเช่นนี้เมื่อระบบภูมิคุ้มกันถูกโจมตีอย่างหนักก็จะหลั่งไซโตไคน์มากขึ้นและเกิดการตอบสนอง2ประการแรกเส้นประสาทเวกัสซึ่งอยู่ทั่วร่างกายเข้าสู่สมองและส่งสัญญาณอย่างรวดเร็วให้การสมองได้รับรู้ถึงข้อมูลทำให้เกิดอาการปวดในบริเวณสำคัญที่อยู่ใกล้เคียงประการที่2ไซโตไคน์จะไปทั่วร่างกายก่อนเข้าสู่ไฮโปทาลามัสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมองที่มีหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิความกระหายความหิวการนอนหลับตลอดจนความรู้สึกอื่นๆอีกมากมายเมื่อได้รับข้อความนี้ไฮโปทาลามัสจะสร้างโมเลกุลอีกตัวที่เรียกว่าโปรสตาแกรนดิน E2 ซึ่งเตรียมร่างกายให้พร้อมต่อสู้กับเชื้อโรคไฮโปทาลามัสส่งสัญญาณให้กล้ามเนื้อหดตัวทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นนอกจากนี้ยังทำให้คุณรู้สึกง่วงเบื่ออาหารและกระหายประเด็นสำคัญของอาการที่ไม่พึงปรารถนาเหล่านี้คืออะไรเรายังไม่มั่นใจกับคำตอบแต่ก็มีทฤษฎีกล่าวว่าอาการเหล่านี้ช่วยให้เราฟื้นตัวได้การที่อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นช่วยชะลอการเติบโตของแบคทีเรียและช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายสามารถทำลายเชื้อโรคได้การนอนช่วยให้ร่างกายนำพลังงานไปใช้เพื่อต่อสู้กับการติดเชื้อเมื่อคุณหยุดรับประทานอาหารตับของคุณจะดูดซับธาตุเหล็กจากเลือดมากขึ้นธาตุเหล็กมีความสำคัญต่อการดำรงชีพของแบคทีเรียเมื่อขาดธาตุเหล็กแบคทีเรียก็จะอดตายความกระหายน้ำน้อยช่วยลดน้ำออกจากร่างกายของคุณจึงช่วยลดการแพร่เชื้อโดยผ่านการจามการไอการอาเจียนหรืออาการท้องร่วงแต่คุณควรทราบว่าการดื่มน้ำไม่เพียงพอจะทำให้ร่างกายขาดน้ำและเกิดอันตรายได้แม้แต่ความปวดในร่างกายก็ทำให้คุณอ่อนไหวมากขึ้นดึงจุดสนใจไปที่จุดที่ติดเชื้อซึ่งอาจทำให้อาการเลวร้ายลงหรืออาจทำให้คุณเกิดอาการขึ้นนอกจากอาการทางร่างกายแล้วการเจ็บป่วยก็ยังอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดเศร้าและสับสนทั้งนี้เป็นเพราะไซโตไคน์และโปรสตาแกรนดินอาจไปถึงโครงสร้างที่สูงขึ้นในสมองของคุณจนไปขัดขวางกิจกรรมของสารส่งผ่านประสาทเช่นกลูตาเมตเอนโดรฟินเซโรโทนินและโดปามีนกรณีนี้ส่งผลต่อพื้นที่อย่างเช่นระบบลิมบิกซึ่งควบคุมอารมณ์และเซเลบรัลคอร์เท็กซ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผลดังนั้นความจริงก็คือการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายทุกครั้งที่ป่วยน่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกครั้งที่กลไกนี้จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้คนทั่วโลกจำนวนหลายล้านคนกำลังทุกข์ทรมานจากโรคแพ้ภูมิตัวเองซึ่งระบบภูมิคุ้มกันปฏิบัติต่อร่างกายที่เป็นปกติเหมือนศัตรูร่างกายจึงจู่โจมตนเองแต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่แล้วการวิวัฒนาการนับหลายล้านปีได้ปรับแต่งระบบภูมิคุ้มกันเพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานให้เราแทนที่จะต่อต้านเราอาการที่เกิดขึ้นจากการเจ็บป่วยนั้นน่ารำคาญแต่โดยรวมแล้วเป็นสัญลักษณ์ของกระบวนการที่มีมาตั้งแต่โบราณซึ่งช่วยป้องกันร่างกายของเราจากโลกภายนอกไปอีกนับหลายศตวรรษคุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อและทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ